ครับวันนี้ผมมีเป็นขวดบรรจุภัณฑ์เป็นขวดบิ๊กโคล่านะครับเป็นขวดเล็กครับจะทำเป็นลักษณะของกล่องใส่ของนะครับผมโอเคเป็นกล่องใส่ลักษณะของกล่องใส่มาจิ้มฟันนะครับอันนี้เป็นมาจิ้มฟันแบบแพ็คนะครับเราก็ต้องหากล่องใส่เขาโอเคครับติดตามชมกันครับผม